ท่าแดงสวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับสู่เช้านะวันหนึ่ง ที่พระราชกินะคะ ตอนนี้เห็นไหมเอ่ยว่าที่เราดูอยู่นี่คืออะไร นั่นก็คือรถที่จะพาเราไปที่งาน MP Factory Tour Volume 7 นะคะตอนนี้ก็กำลังรอที่จะขึ้นรถอยู่ค่ะอีกประมาณสัก15 นาทีน่าจะได้ขึ้นแล้วโอเคเดี๋ยวไว้เราไปดูต่อกันนะคะว่าในงาน MP เนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่บอกย่าอย่างเดียวเลยว่าตอนนี้หนาวมาก